เตรียมลงจอโชว์ฝีมือระดับรางวัลนำชายยอดเยี่ยมเอเชียกับละครตราบฟ้ามีตะวันเรื่องราวความรักครั้งใหม่ที่หนุ่มหมากการันตีว่าเข้มข้นทุกตอนและได้ปล่อยพลังดราม่าแบบไม่มีอะไรกั้นรับรองว่าเรื่องนี้จะเข้าไปอยู่ในหัวใจแฟนละครแน่นอนโดยเฉพาะการจับคู่โรแมนติกเชือดเฉือนกับนางเอกมาแรงรุ่นน้องอย่างก้าวสุภัสราค่ะตอนนี้ก็รอตัดต่อครับผมก็สนุกสนานเป็นละครที่เบาๆไม่หนักไม่ซีเรียสมากวันอาทิตย์เป็นไงบ้างเป็นดุแต่ว่าไม่เหมือนดุเหมือนพี่เทียนอ่ะอันนี้คือดุแบบดุใจร้ายเลยน้องก้าวได้ละครเก่งนะมากชื่นชมดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ชุครั้งแรกน้องก้าวก็เป็นครั้งแรกครับผมแล้วก็พี่ปอยตามไปทุกเรื่องเลยครับมีตัวแวดล้อมที่ค่อนข้างจะเฮฮาเป็นละครที่ดูแล้วคลายเครียดได้